พี่ยูร้องไห้ทำไมนะอยากกินนะพี่อยากกินข้าวมันยังไม่ถึงเวลาเลยทำไมพี่ไม่กินข้าวเช้ามาด้วยวันหลังพี่ต้องกินข้าวเช้ามันจะได้ไม่หิวพี่ยูหิวข้าวใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมพี่ยูต้องกินข้าวเช้าโอเคไหมสัญญากันก่อนจะกินข้าวเช้ามาสัญญากันก่อนพี่ยูต้องกินข้าวเช้ามาโรงเรียนโอเคไหมโอเคไหมต้องกินข้าวเช้าไม่งั้นมันจะหิวเบิ่งนู้นแหละขี้ให้คัก